อัปเดตล่าสุดในวันนี้ 20 พฤศจิกายน 2567 วันนี้จะมีฝนตกหนักเพิ่มขึ้นบริเวณภาคใต้ฝั่งอ่าวไทยและภาคใต้ฝั่งทะเลอันดามัน ส่วนภาคเหนือจะมีฝนเล็กน้อยจากแนวปะทะอากาศ มวลอากาศเย็นเริ่มมีกำลังแรงแผ่ลงมาปกคลุมจนถึงวันที่ 23 พฤศจิกายน หลังจากนั้นในวันที่ 24 ไปจนถึง 26 พฤศจิกายน อากาศจะอบอุ่นขึ้น อุณหภูมิจะสูงขึ้น และช่วงปลายเดือนพฤศจิกายนตั้งแต่วันที่ 27 เป็นต้นไปจะมีอากาศหนาวถึงหนาวจัดบริเวณตอนบนของประเทศไทยค่ะ